ยามเย็นใกล้ค่ำไกวันเดินผ่านป่าไผ่เงียบๆสัมผัสได้ถึงลมแรงที่กำลังมาพายุเริ่มโหมแรงต้นไม้ใหญ่โยกไหวฝืนลมอย่างยากลำบากเมื่อพายุผ่านไปไกวันมองไปรอบๆเห็นต้นไม้บางต้นหักโค่นแต่ต้นไผ่กลับยังตั้งตรงเขายิ้มเบาๆอย่างเข้าใจในปัญญาของธรรมชาติด้วยใจที่สงบลงไกวันจึงเดินต่อไปบนทางสายเดิมแต่ใจเบากว่าเดิม